ไปในอังกฤษนะครับหรือว่า
จะไม่เกี่ยว แต่เรา ถ้าอ้วนนะแล้วหมูค้างแล้วคืออะไร เขาก็มีบอกอยู่นะหนึ่งต้อง แล้วในกระทะทองแดงมีอะไร มีคนอยู่มีคนที่ทำปลา